อยากมากลับมาเท่าไหร่กี่เชือกก่อนตอนนี้ประมาณสัก60 เชือกก่อนก็ได้เราดูตรงนี้ก่อนจะเป็นงานเราหรือว่าเราเอาไม่เอามาอีกครับประมาณเอาสัก150 เชือกก็ได้about 150 เอา150 then we have to tell 8,000 now 8,000 is it enough to feed withoutบอกว่าถ้าเกิดว่า150มี8,000ต่อเดือนใช่ไหมครับก็บอกว่ามันพอไหมที่จะเลี้ยงช้างพอครับเสร็จมีสำหรับจิตเราไปเราดูก่อน you have to pick out of this because I don't want to be too bad I don't first I want to come have a life forเพียงแต่ว่าเราจะช้างเดือนละ8,000ก็พอแต่เราจะต้องมีเรื่องการปลูกป่าปลูกอาหารช้างแล้วก็จะต้องมีเรียกอะไรโรงพยาบาลช้างต้องมีพวกโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างเข้ามาด้วยเพื่อเป็นการรองรับในบ้านของช้างชาวบ้านนั้นหนึ่งประมาณ350,000สร้างบ้านเขาอยู่ด้วยเพื่อที่เขาไม่ต้องเดินทางไปมาลำบากคือพูดง่ายๆยกหมู่บ้านช้างขึ้นมาใหม่ในหลังไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมท่านเราไปทำตรงนี้นี่แหละอยู่ในนี้เลยครับในพื้นที่ 6,000 กว่าไร่ตรงนี้เลยครับ350,000นะครับประมาณ350,000 บาทครับโดยเฉพาะเราได้ดิสคัสชั่นabout how traditional when they trackท่านครับ350,000 บาทต่อช้างกี่เชือก1 เชือกครับต่อช้างต่อ1 โรงใช่ไหมไม่ตอนนี้โรงช้างท่านบอก300,000 บาทคือเราจะสร้างเป็นหมู่บ้านช้างขึ้นมาใหม่เพราะช้างนี่มันอยู่หลายอำเภอเงื่อนไขของเราคือ Rest the pride in our heart, us in we are born as one. Look in our word to the world. Oh, please help us from the very start.